สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ็มชาแนลด้วยครับวันนี้ก็มาใส่หลอบอยู่หน้าครับผมท่านก็มาเบิ่งกันใส่หลอบเลยนะครับเนาะว่าสิมานบ่นี่นะครับหลอบซื้อมาแต่ตลาดบางเสาครับเด้อครับใส่หลอบอ่ะเสร็จแล้วครับพี่น้องสันก็เดี๋ยวไปเบิ่งใส่อีกหลังหนึงนะครับเด้ออ่ะนี่กันมองที่สองครับผมมาใส่กันเลยครับผมต้องห้องยาก็เด้อครับเพื่อว่าให้มันดูดออกอ่ะก็เสร็จแล้วครับพี่น้องสันก็เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะว่าสิมานหรือบ่หมานเอาสันก็รอติดตามต่อไปมื้ออื่นนะครับเด้อเอาสันก็จบเนี่ยไล่นี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับผมเอ็มชาแนลนะครับอันนี้ก็ได้เวลามาย่ำรอบแล้วครับเนี่ยเสาร์มันก็เดี๋ยวไปย่ำนำกันเลยนะครับเนาะเบิ่งว่าสิหมานบ่